ยันมันบ่มีโตน้อยก็เร็วเสาไฟทำแบบยังก็เห็นเสาไฟเร็วต่ำขึ้นหน่อยนะโอ้ด้วยนะขาดซอกเข้าไปแล้วเตี้ยก็เห็นเขาเลยซอกเข้าไปเลยถ้าสายไฟเรายังเห็นทุกคนมันรู้ดีเลยพอไฟอยู่ถึงเย็นเบิ่งไล่เลยเย็นใจว่าไรต้นนี้มาแต่แม่27 กรกฎาคม 2560 ถนนบ้านกุดลังนะครับรอบที่2จะได้มาทายนะครับเนื่องจากว่าพายุเซินกานะครับรอบนี้น่าจะหนักก็รอบก่อนน้ำไหลก็รอบก่อนนี่เนาะปลาก็มีนะจ๊ะปลาหยังปลาโอ้ปลาสลิดหรือเปล่าปลาหยังนี่ปลาสลิดติเยอะค่ะเยอะยุสาหน้าผมหลายผมบ้านป่านี่จริงๆค่อยว่าได้ป่านี่เสียดิโอ้ก็เดือปลาสลิดติปลาสลิดค่ะไม่ได้ปล่อยเดี๋ยวแต่ว่าผมปล่อยป่าอื่นมีที่2แล้วที่น้ำท่วมปีกายปีก้อนนี่น้ำบ่ท่วมเมืองนี้นะครับด้านข้างถนนสายเส้นไปนะครับจากบ้านกุดลังไปศูนย์ทุ่งหญ้าแต่ห้างยางกายไปเพิ่นเตียนเพิ่นสิตึกแหมันสิกวนนาการเพิ่นห้างยางไปเรื่อยๆไปมอนนะคนเก่งเลยนี่กับนี่ไปยังอันนี้ก็ปลาสลิดหลาโซ่ไปหรอเด้อบ่เดินหน้าอีกทีโบค่ะไม่ไปแล้วปลาเข็งใหญ่นะนี่ปลาเข็งใหญ่น้องไงบ่ไปนุยานแล้วต้องกูไปหาคัดนี่บอกกับบ้านนะดิถอยออกไปอีกถอยออกไปยุดหลังผู้บ้านเหี้ยพอเบิ้งป่านี่มันอะไรว่าเบิ้งตะกองไหลมือเหี้ยก็คือยืนนิ่งแท้แต่ว่าปลามันไม่มีก็เลยนี่อ๋อจอบตินี่นะครับยืนจ้องกำลังหาหมองมันว่อนอยู่27 กรกฎาคมนะครับ 2560 เวลาบ่าย 3 โมงนะครับครับน้ำฝนอันนี้ทางเส้นจากบ้านกุดลังนะครับไปที่ศูนย์ทุ่งหญ้านะครับถ่ายเก็บไว้ถ้าเบิ่งนะครับด่วนๆมีเท่านึงนะครับกุดลังด่วนๆน้ำสิมายามอันนี้เป็นทุ่งหน้านะครับทุ่งหน้าทุ่งปลาเข่าอันนั้นเป็นลำห้วยนะครับเป็นตรงใจกลางห้วยปริมาณน้ำแห้ง
พวกใกล้ๆนะยอด อันตรายขามบ่ควรขามเนี่ยอันตรายบ่ควรขามเลยนั่นแหละนั่นแหละบ่ควรขามเลยเดี๋ยวจะพอผู้เฒ่าอยู่ใกล้ๆนึงก็บ่ควรไปไกลเลยปริมาณน้ำมันแห้งครับ เบิดเล่นเหรอ จังสะพานบ้านหนองบัวกับเขาไก่เครื่องแล้วฟังสองก็กำลังเป็นว่าแล้ว เอามันใกล้ว่างป่วยทานของผม แมนข้อสะพาน ข้อสะพานเราห้อมอยู่ลง ข้อสะพานพ่อมยุบลงแล้ว สวัสดีครับนี่เวลา15 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับ บัดที่ ตอนนี้ก็สวัสดีครับวันนี้วันที่27 กรกฎาคม พศ 2560 นะครับ เวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณครับพี่น้องเพิ่นสถานการณ์ครับน้ำท่วมน้ำที่ฝนตกสะสมมากแต่เรื่องวันที่25 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับประมาณเล่า4 ถุงครับจนตอนนี้นะครับน้ำฝนก็ยังตกอยู่นะครับตอนนี้เริ่มกลางฝนเริ่มบางแน่แล้วครับแต่ว่าเมื่อน้ำที่สะสมครับสะสมมาจากตำบลนาโพมาจากทางเขตบริเวณต่างๆครับภาพจะเป็นที่พี่น้องเห็นเลยครับอันนี้ผู้ไหวครับน้ำรถผ่านสัญจรไปมาบ่ได้นะครับตอนนี้เข้าทายอยู่สถานการณ์จริงเหตุการณ์จริงนะครับอยู่ที่ถนนเส้นระหว่างบาดกุลังไปศูนย์ทงหยานะครับหรือศูนย์วิจัยพืชพันธุ์หยานะครับทะลุบ้านหัวหน้าค่ำตำบลหน้าโพนะครับพี่น้องเพิ่งครับรายการทำครับตอนนี้เข้าให้งดให้คนสัญจรไปมานะครับตัวอาจจะเกิดอันตรายเลยนะครับบันทึกภาพให้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับเป็นวิดีโอประวัติศาสตร์เกิดมาตะน้อยเท่านี้กับพอจะเคยเห็นน้ำไหลไปนี่แหละครับบ้านกุลังครับนี่แหละครับพี่น้องน้ำจากพายุเซินกานะครับปริมาณน้ำ ก็นี่ครับ ปริมาณน้ำมันหลายเนาะมันตัวสะสมมันหลาย2 มื้อ 2 คืนแล้วบัดนี้ ครับผม ไหลไปตามคลองบ่ท่านบ่หมดเพราะว่าน้ำมันหลายก็เลยออกป้องขาง ขนาดปีนี้มีการลอกหวยลอกคล้องนะครับเฮ็ดให้น้ำไหลสุดแล้วเขาไปยังหลายอย่างนะครับปีที่แล้วกับแบบนี้ครับแต่ว่าปีที่แล้วก็ได้น้ำบ่สะสมแบบนี้ครับบ่สร้างความเสียหายหลายปานนี้ครับปีนี้ครับพี่น้องสร้างความเสียหายหลายครับที่แล้วยังพ่อยางพานไปสัญจรไปมาได้ครับปีนี้หมดครับเพราะว่าพี่น้องมีสัญจรไปมาอันตรายครับประมาณ2 มื้อ 2 คืนเนาะที่มันตกเนาะประมาณ2 มื้อ 2 คืน 2 มื้อ 2 คืนนี่นะครับถามผู้เฒ่าผู้เพิ่นเกิดก้อนเพิ่นกับว่าเกิดมากกับว่าจะเคยเห็นนะครับน้ำไหลปานนี้บ้านกุลังครับนี่เมื่อ4-5 มื้อที่ผ่านมาผมยังได้มาสูบน้ำใส่เขาอยู่นะครับตรงนี้ครับผมได้มาสูบน้ำใส่เขาอยู่ยังได้เอาเครื่องมาตั้งอยู่ตอนนี้ไม่สิบ่ได้สูบใส่นะครับตอนนี้ก็เลยถามข้าวหาเขา วานไม่ติวานไม่ท่านบ่ว่าท่านนะครับมันเวลาแล้วครับอากาศทางอื่นมาดำหมดแล้วครับตอนนี้ก็กลายเป็นทะเลสาบแล้วนะครับทะเลสาบย่อมๆครับ เกือบทุกจุดบ่มีแต่กุลังเมืองเดียวนะครับบ้านหัวสร้างนะครับบ้านหัวสร้างหรือว่าทางสะพานบ้านหนองบัวที่จะข้ามไปบ้านหนองป้านนะครับบริเวณด้านข้างด้านหยังคล้ายๆกันหมดเพราะว่าลำห้วยบ่ใหญ่นะครับลำห้วยน้อยๆนะครับแต่ว่าปริมาณน้ำมันหลายปริมาณน้ำหลายน้ำทั้งวันทั้งวันกันนี่ลงไปร่วมกันอยู่สระอีสานหมดเลยครับของท่วมเตรียมมาก็เด้อครับพี่น้องข้างโกสุมครับ
ปลาติ้วเฮียปีกายเขาเขียวแล้วเนาะเขาเขียวเงาแล้วมาไทยกับว่ามันเป็นประวัติศาสตร์คักอยู่น้ำท่วมบ้านกุลังปีนี้แห้งหนักกว่าเก่าอีก2 มื้อ 2 คืนแบบบ่แบบต่อเนื่องเข้าอยู่แต่ตอน6 โมงเช้าวันฮอด8 โมงเช้าวันแม่นเพิ่มมาประชุมอยู่อบตเห็นอยู่เข้าอยู่คนโหดตอนนี้ก็บ่ได้บ้านทุกสอนน้ำเชื่อมก่อนเด็กมาที่อยู่เดียวโอ้ยสมภาษาเขาสอนเขามีกันได้แล้วนะแสดงว่าต้องสอนดูๆเพราะว่าสอนมาได้บ้านนั้นสอนน้ำเพียงข้อนะปลาอย่างนี้ฮะปลาขับของเอ้ยไปน้ำหนักน้ำแห้งหายเลยอย่าไปเด้ออย่าไปเด้อวันนี้ก็เป็นวันที่27 กรกฎาคม พศ 2560 นะครับตอนนี้ก็ประมาณ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยประมาณนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมบ้านกุลังนะครับบ่เป็นตะบ้านกุลังครับในเขตตำบลกุลังเขาน้ำเดือดฝนตกมากนะครับพายุเซินกานะครับที่กรมอุตุเขาได้รายงานไว้เตือนไว้แต่ก่อนนะครับวันนี้ฝนตกมากเริ่มตกตั้งแต่วันที่25นะครับ25ตอนประมาณจัก4 ทุ่มนะครับนี่ก็เป็นวันที่27กับประมาณ2 มื้อ 2 คืนนะครับตกติดต่อกันตลอดนะครับอันนี้ก็นี่ครับการสถานการณ์น้ำที่เราเห็นนะครับน้ำสะสมมากตั้งแต่เขตตำบลหน้าโพเขตอำเภอบัวระเบือนะครับน้ำสะสมมากเลยนะครับขลังไอตอนนี้ถ้ำตรงหน้าเข้าสภาพที่เห็นเป็นแบบนี้ครับรถยนต์นี่เห็นแต่หัวเสานะครับเห็นหน่อยๆกันแท้เขาเนี่ยไม่ต้องถามหานะครับนี่ถือว่าเสียหายหลายดีครับแต่ถามผู้เฒ่าเบิ้งนะครับผู้เฒ่ารุ่น70 ปีนี่เพิ่นว่าถ้าเกิดมาเป็นคนกับว่าจะเคยเห็นบ้านกุลังน้ำท่วมนี่แหละครับครับน้ำท่วมอ้าวนี่ครับน้ำท่วมอ้าวนี่บ่เคยเห็นนะครับนี่ครับพี่น้องเพราะว่าเสียงบ้านเขาเรียกกับพ่อถ้ามาเสียงหรือบ้านเขาเนี่ยมันเขาหมดเลยถ้าเดียวนะนี่ตอน20 นาทีขึ้นหลังเมื่อกี้นี่ยังไม่มีน้ำนะครับสื่ออัศดาตอนนี้น้ำสะสมเข้าได้เลยเห็นไหนมันในรถตรงนี้นะครับโอ้ยผมสร้างคนเดียวมีจิ๊บผมเนี่ยทุกมองเขาจะจิ๊บผมเนี่ยเลย